เสียงฝนตกดังกลบทุกอย่างแต่เสียงหัวใจฉันดังยิ่งกว่าหลังเลิกกันไปเกือบปีฉันคิดว่านนท์จะไม่กลับมาอีกจนคืนหนึ่งที่เชียงใหม่เขามายืนหน้าประตูในสภาพเปียกฝนเขาบอกว่าหนีมาเพราะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีผิดกฎหมายและถูกใส่ชื่อเป็นคนร้ายทั้งที่เป็นแค่พยานก่อนเขาจะพูดจบเสียงไซเรนตำรวจก็ดังขึ้นเขายิ้มให้ฉันเหมือนคนที่ยอมรับชะตากรรมไม่กี่วันต่อมาคดีถูกปิดอย่างเงียบๆและฉันยังสงสัยไม่รู้จบว่าความจริงที่น่ากลัวที่สุดคืออดีตของเขาหรือความยุติธรรมของบ้านเรา